นะครับทะเลหมอกนะครับบนเขาขอวัดผาซ่อนแก้วนะฮะอยู่ที่โรงเตรียมนะครับตรงนี้ขาวไปหมดเลยนะครับหมอกมันขึ้นหมดเลย